ใครเคยเจอพายุงวงช้างแบบนี้บ้างคะคลิปนี้ถูกถ่ายจากบนเครื่องบินกลางทะเลภูเก็ตค่ะขณะที่เครื่องบินกำลังจะลงจอดที่สนามบินภูเก็ตกลับเกิดพายุขนาดใหญ่ทำให้ผู้โดยสารทั้งลำต้องลุ้นระทึกกันเลยค่ะงานนี้เห็นจะตาแบบใกล้ๆบางคนถึงกับสวดมนต์กันเลยทีเดียวเจ้าของคลิปเล่าว่าตนเองบันทึกภาพวิวทะเลมาตลอดตามเส้นทางบินค่ะขณะที่เครื่องกำลังจะลงจอดก็เกิดกลุ่มเมฆสีดำก่อตัวเป็นพายุแล้วก็มีพายุงวงช้างพัดมานี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นใกล้ขนาดนี้จนกัปตันต้องยกเลิกการลงจอดแล้วบินวนรอค่ะ